เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยโจทย์ต่อมาเป็นข้อที่18จากวงจรในรูปถ้าเปลี่ยน C ไปเป็นตัวเหนี่ยวนำ L กระแส RMS ในวงจรจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่แล้วก็ให้ช้อยมาเป็น V0 หรือว่า V0 ส่วนรูท2แล้วก็คูณกับตัวแปรเยอะแยะเลยใช่ไหมก็ข้อนี้เขาให้รูปมาเป็นรูปนี้แหล่งกำเนิดเป็น V0 sin โอเมก้า t แล้วก็มีตัวเก็บประจุอยู่ถ้าเกิดพี่เอามาวาดก็จะเป็นรูปนี้ปึ๊บสมการของความต่างศักย์จะเป็น V0 sin โอเมก้า t อันนี้เป็นตัวเก็บประจุ C ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยน C ไปเป็นตัวเหนี่ยวนำ L ก็คือเปลี่ยนจาก C เป็นตัวเหนี่ยวนำ L ก็จะได้เป็น L คือตัวนี้ขดลดเหนี่ยวนำเขาถามว่ากระแส RMS ในวงจรจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่คือหา IRMS ที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะหา IRMS ของทั้งวงจรทั้ง2อันแล้วก็เอามาลบกันก็เราจะเริ่มจากวงจรที่เป็นตัวแปร C ก่อนเริ่มจากในตัวเก็บประจุอยากหา IRMS ก็ตั้งสมการเป็น IRMS เท่ากับ VRMS หารด้วย x4 จากกฎของโอห์มเลย I เท่ากับ V ส่วน R ใช่ไหมแต่ทีนี้เราเปลี่ยน R เป็น x4 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร I กับ V ต้องสัมพันธ์กันถ้าเป็น IRMS ก็ต้องเป็น VRMS ด้วยซึ่งจากสมการนี้ V0 เนี่ยเป็น Vmax ถูกปะมันเป็น V ที่มีค่ามากที่สุด VRMS จะเท่ากับ V0 หารด้วยรูท2ก็คือค่า RMS เนี่ยจะเอาค่า max มาหารด้วยรูท2แล้วก็ xc เป็น1ส่วนโอเมก้า c จัดรูปให้มันสวยๆใหม่ก็กลายเป็น V0 ส่วนรูท2คูณกับโอเมก้า c เราเก็บสมการนี้ไว้ก่อนทีนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนจากตัวเก็บประจุไปเป็นตัวเหนี่ยวนำเราจะหาในตัวเหนี่ยวนำก็ง่ายๆเลยก็ใช้สมการเดิมใช่ไหม IRMS เท่ากับ VRMS หารด้วย XL เหมือนเดิมเลยจากกฎของโอห์มแล้วก็สมการนี้เนี่ย I กับ V ตั้งสัมพันธ์กัน VRMS ก็คือ V0 ส่วนด้วยรูท2ซึ่ง V0 เนี่ยมันคือค่า max ค่า RMS จะเท่ากับค่า max หารด้วยรูท2แล้วก็หารด้วย XL แต่ทีนี้ XL เท่ากับโอเมก้า L อย่าสับสนนะระหว่าง XL กับ XC สูตรมันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันจัดรูปใหม่ได้เป็น IRMS เท่ากับ V0 ส่วนรูท2คูณกับ1ส่วนโอเมก้า L แล้วก็เก็บไว้ต่อทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือกระแส RMS ในวงจรเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ถ้าถามว่าเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ก็คือเอา IRMS ของตัวเหนี่ยวนำลบ IRMS ของตัวเก็บประจุเอาตัวเหนี่ยวนำลบตัวเก็บประจุก็คือ V0 ส่วนรูท2คูณ1ส่วนโอเมก้า L ลบกับ V0 ส่วนรูท2คูณกับโอเมก้า c จะเห็นว่ามันมีตัวร่วมใช่ไหมพี่ดึงตัวร่วมก็คือ V0 ส่วนรูท2ออกมาเหลือ1ส่วนโอเมก้า L ลบโอเมก้า c
ก็อยากให้มันจับลบกันได้ก็คอนจูเกตใช่ไหมแล้วก็ดูช้อยด้วยช้อยเนี่ยเขาเอามาเป็นส่วนเดียวกันก็คือต้องคอนจูเกตได้เป็น v 0ส่วนรูท2คูณกับ1ลบเอาโอเมก้า L คูณเข้าไปกลายเป็นโอเมก้ากำลัง2 LC เราก็จะได้คำตอบเป็นค่านี้ v 0ส่วนรูท2คูณกับ1ลบโอเมก้ากำลัง2 LC หารโอเมก้า L แล้วก็มาเช็คช้อยดู v 0ส่วนรูท2ก็ตรงกับช้อยที่1กับ2ใช่ไหมช้อย3กับ4ไม่ใช่แน่นอนแล้วก็1ลบโอเมก้ากำลัง2 LC หารด้วยโอเมก้า L ก็คือช้อยที่1โอเคก็ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมก็แค่แปลโจทย์จากที่เขาให้มาว่ากระแส RMS เนี่ยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่พอแล้วเขาถามว่ากระแสเปลี่ยนไปเท่าไหร่แล้วก็หากระแสตอนที่มันเป็นตัวเก็บประจุกับตอนที่มันเป็นตัวเหนี่ยวนำโดยใช้กฎของโอห์มเสร็จปุ๊บเอามาจับลบกันดึงตัวร่วมแล้วก็จัดรูปก็ได้คำตอบเป็นช้อยที่1เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ โหรักเลยอ่ะ